Hi there, my name is Paul and I'm one of the studio heads at Toys for Bob. Crash Bandicoot is one of gaming's biggest and most recognizable icons. He debuted with the PlayStation in the 90s and quickly shocked players with how easy the game was to pick up, how fun it was to control, and yet how rewarding it was to overcome its challenges. Now, Toys for Bob has been watching and keeping track of Riff for quite some time now. And it wasn't until this opportunity opened up that we reached out to say, hey, we needed some help with cinematics. We've had an opportunity to take a test that's been sent by TFB. They were actually really impressed with what we could achieve with such a short period of time. So later on, we secured a job. And finally, we start to get to work with them. ตอนที่ทำเทสเราก็ตั้งใจมากเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากทำโปรเจกต์นี้จริงๆอะไรเงี้ยมันเหมือนกับจู่ๆเราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของมันอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ในที่สุดเราก็ได้ทำจำภาพลักษณ์อะไรในภาคเก่าๆมาเยอะมันก็เลยค่อนข้างที่จะโปรในส่วนตัวของงานเอาจริงตอนแรกก็เครียดนะกลัวไม่ผ่านต้องบอกว่าดีใจแล้วก็โล่งมากๆแล้วก็คือเกมในฝันที่แบบว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ร่วมทำกับเจ้าของเกมโดยตรงตอนที่รู้นี่คือแบบก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า Crash Bandicoot เป็นเกมหนึ่งที่เราชอบเหมือนกันที่เป็นคนเจเนอเรชันที่ทัน Crash ใน PlayStation ยุคแรกๆเลยเป็น Dream Project อะในที่สุดเราก็ได้ทำแบบว่า Triple A เกมที่น่าสนใจออกมาดีใจครับดีใจมากๆโคตรดีใจการที่ลิฟเนี่ยมีโอกาสได้ทำงาน Crash Bandicoot เนี่ยผมว่ามันเป็นบทพิสูจน์หลายๆอย่างมากเลยนะกับการที่แบบว่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Activision เนี่ยเขาจะเห็นศักยภาพของบริษัทเล็กๆนะครับผมในเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยว่าสามารถรับผิดชอบงานที่ใหญ่ระดับโลกได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์แรกๆเลยมั้งที่พวกเราได้ทำการลองระบบ Work from Home เพราะว่ามันเป็นช่วงที่โควิดมันกำลังระบาดแรกๆเลยแล้วมันก็เลยลำบากในเรื่องของการสื่อสารการคุยงานกับคนในทีมอะไรเงี้ยว่าแบบเราคอมเมนต์งานให้น้องๆในทีมเนี้ยมันจะลำบากช่วงแรกมันอาจจะมีตะกุกตะกักบางเรื่องแบบเตรียมระบบอะไรให้เรียบร้อยเพื่อที่จะรีโมททำงานอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราเคลียร์จุดนั้นได้เราก็ต้องขอบคุณทาง IT ที่แบบว่าเซ็นระบบอะไรให้ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงทีมไฟไลน์ด้วยคือตอนแรกเขาให้เรามาแค่เนื้อเรื่องเขาไม่มีสตอรี่บอร์ดมาให้และทีนี้ทางเลเยอร์ก็เลยไปขอให้แบบว่าทางอาร์ตฝั่งเราเขาช่วยวาดบอร์ดเพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นจากเปลี่ยนแปลงจากเทคกลายเป็นภาพทีนี้เราจะสามารถวางกล้องได้ง่ายขึ้นสคริปต์ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างให้กับทีมอาร์ตตีความแล้วก็แอดไอเดียในเรื่องของมุกตลกแก๊กต่างๆที่เห็นแก๊กในนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาจากตัวเราเองสคริปต์จะบอกเล่าคร่าวๆว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ไหนจบลงตรงไหนอย่างไรแต่ว่าเรื่องของมุกตลกเช่นสมมุติว่า Crash ออกจากอุโมงค์วาร์ปแล้วก็ชนเข้ากับของลงมาในสเตจที่เป็นเอเชียหน่อยเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราอินเสิร์ตเข้ามาซีนิเมติกที่เขาเล่ามามันค่อนข้างที่จะดีเข้าใจง่ายแล้วก็มันหลากหลายหมายถึงว่ามันเราเห็นเกมที่เราเคยเล่นน่ะอีกเนื้อเรื่องนึงแล้วก็มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นพอไปถึงตรงอนิเมะมันก็จะง่ายละตรงที่ว่าได้คอมโพสมาละอนิเมะจะเหลือแค่ใส่แค่แบบแอนิเมชันที่สนุกสนานกับมุกที่แบบจะช่วยเสริมให้เนื้อเรื่องที่ได้เป็นสคริปต์มาเนี่ยให้มันโดดเด่นยิ่งขึ้น Now I had the pleasure of meeting the team and getting to tour the studio and it really struck me just how much passion and energy there was with the team and just enthusiasm to get into the Crash Bandicoot style มีโจทย์มาให้ว่าเนี่ยในภาคของแอนิเมชันเนี่ยคือเขาจะมีเรฟเฟอเรนซ์ว่ามันจะเป็นแนวคล้ายๆกับold school 2D animation เหมือนกับTom and Jerry อะไรพวกนี้พวกแบบลูนี่ตูนซึ่งมันจะการ์ตูนนี่มากๆสไตล์มันค่อนข้างจะหนักสำหรับเกมแอนิเมชันเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเกมแอนิเมชันเนี่ยมันจะมีลิมิตในการแอนิเมตอยู่ประมาณนึงเพราะทุกอย่างต้องเกิดจากจอยหมดเลยแต่ว่าคลิกกิ้งของทาง Toy for Bob เนี่ยค่อนข้างดีทำให้เราสามารถแบบทำแนวการ์ตูนนี่อย่างนี้ออกมาได้สวยอย่างที่เราต้องการถามว่ายากไหมก็ยากสำหรับเราในเรื่องสไตล์การ์ตูนของ Crash อะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายในอีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นกัน So everything went really well. They were very impressed and we were very excited that what we could be able to achieve and deliver to them. Riff was excellent about communicating their needs and their timelines
Their storyboards were very clear. Originally we had some hesitation going into this process, thinking that we would have some problems with the different time differences, us being based out of California. But Riff worked through all of that with us, their producers, and collaborated with our team, and there was pretty clear communication all the way through. They were very receptive to feedback, and I think the end product speaks for itself. I think Riff was a great partner, and we'd be happy to work with him again in the future. How many times have you beaten this clown anyway? 3. Really? Only 3? Funny. Seemed like more.